ฉุงเฉงเลยในจะกลิ่นอีกที่คละคลุ้งด้วยนะคะนี่ก็เลยเป็นปัญหาใหญ่มันน่าแปลกใจตรงที่ชาวบ้านบอกว่าแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเขาก็มาตรวจสอบกันต่อเนื่องแต่ทำไมปัญหามันถึงไม่จบนะคะใช่ค่ะปัญหาก็ไม่จบสักทีด้วยเหตุนี้ต้องไปถามผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงนั่นก็คืออุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีคุณสุพิญญาค่ะนายนิรันดร์ยิ่งมหิศรานนท์นะคะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ถือว่ายังให้เวลาผู้ประกอบการเนี่ยเคลื่อนย้ายกองมูลสัตว์นี้จากเมื่อกี้ที่คุณชลธีรายงานไปเขาบอกให้เคลื่อนย้ายภายใน17 ธันวาคมปีที่แล้วนี่ข้ามมาจนถึงมกราจะต่อเนื่องไปถึงกุมภาแล้วนะคะใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยให้เวลาถึงสิ้นเดือนมกรานี้เท่านั้นอีกไม่กี่วันถ้าทางผู้ประกอบการโรงงานแห่งนี้ไม่ยอมเคลื่อนย้ายกองมูลสัตว์ทางอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีก็ต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดด้วยการส่งเจ้าหน้าที่ไปเคลื่อนย้ายทั้งหมดด้วยตัวเองเราไปฟังคำชี้แจงกันค่ะทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีนะครับให้วิศวกรไปตรวจสอบแล้วเราก็ได้ดำเนินการใน2ประเด็นหลักเรื่องที่1ก็คือว่าให้เขาจัดทำอาคารลานปูนนะครับเพื่อเก็บกองวัตถุดิบพร้อมกับเป็นตัวอาคารหลังคาปิดมิดชิดเพื่อป้องกันกลิ่นอันที่2ก็คือให้เขาจำกัดจำนวนให้ปริมาณวัตถุดิบของมูลไก่เนี่ยครับให้มันมีความเหมาะสมที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการผลิตไม่ให้สะสมกองมากเกินไปนะครับนอกจากนี้แล้วทางจังหวัดก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเป็นคณะพิเศษเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งที่เราให้เขาทำก็คือเราให้เขาเคลื่อนย้ายมูลไก่ทั้งหมดให้ออกไปให้เสร็จภายในวันที่31 มกราคมถ้าเคลื่อนย้ายไม่เสร็จหรือไม่ดำเนินการนะครับภาคราชการก็จะเข้าไปดำเนินการเคลื่อนย้ายเองเลยเหลือระยะเวลาอีก5 วันเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเคลื่อนย้ายกองมูลสัตว์ทั้งหมดไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวทางทีมข่าวของเราก็จะโทรไปสอบถามแล้วก็ไปเกาะติดสถานการณ์ด้วยค่ะถือว่าเป็นคำสั่งเด็ดขาดนะคะก่อนหน้านี้ให้เวลาแล้วแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเส้นตายไม่ทำทางการเองก็จะจัดการอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ